สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของบทอ่านเสริมแล้วก็อ่านเพิ่มเติมความหมายจากบทที่ 4ในหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะเมื่อวานเราได้เรียนในส่วนของเนื้อหาเรื่องกัตถลีตานีไปแล้วนะคะทีนี้บทอ่านเสริมกับอ่านเพิ่มเติมความหมายเนี่ยจะอยู่ในส่วนด้านหลังของเรื่องบทอ่านเสริมที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่ากล้วยตานีเนื้อหาด้านในจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะกล้วยตานีเป็นกล้วยป่าชนิดหนึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียสันนิษฐานว่านำมาปลูกในประเทศไทยสมัยสุโขทัยตอนต้นกล้วยตานีมีลำต้นตรงใบยาวสีเขียวเข้มเหนียวไม่แตกง่ายจึงใช้ห่อของทำกระทงและบายสีได้ดีผลกล้วยตานีมีเมล็ดมากจึงไม่มีใครนิยมกินเนื้อกล้วยแต่นำผลอ่อนมาดองกินกับน้ำพริกทำส้มตำปลีกล้วยนำมายำสมัยก่อนใช้ใบกล้วยตานี3 ใบรองก้นโลงศพกับกล้วยตานีขาวสะอาดเหมาะแก่การนำมาใช้ในการแทงหยวกกล้วยซึ่งเป็นงานศิลปะตกแต่งมีลวดลายสวยงามประดับที่เชิงตะกอนเวลาเผาศพการนำใบตองของกล้วยตานีไปใช้มีข้อห้ามไว้ว่าไม่ให้ตัดเอาไปทั้งก้านต้องเจียนเอาแต่ใบตองเท่านั้นหรือไม่ก็หักก้านเสียก่อนเพราะถ้าตัดแล้วนำเข้าบ้านทั้งก้านถือเป็นลางร้ายว่าจะมีใครในบ้านตายในไม่ช้าเนื่องจากกล้วยตานีมีลำต้นใหญ่โตเร็วทำให้เปลืองพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยมีน้อยจึงไม่นิยมปลูกไว้ในบริเวณบ้านนอกจากนี้มีความเชื่อว่าต้นกล้วยตานีมีนางตานีสิงอยู่เป็นหญิงสาวสวยผมยาวนุ่งผ้าสีเขียวห่มสบายสีตองอ่อนความเชื่อเรื่องผีนางตานีมีมาช้านานอย่างไรก็ตามผีเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถพิสูจน์หรือตรวจวัดด้วยเครื่องมือใดๆได้อย่างแท้จริงนอกจากคำบอกเล่าต่อๆกันมาเท่านั้นก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทอ่านเสริมเรื่องกล้วยตานีเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราได้รับความรู้อะไรบ้างจากเรื่องนี้นะคะอย่างแรกเลยก็คือทำให้เราได้รู้ว่ากล้วยตานีเนี่ยเป็นกล้วยป่าชนิดหนึ่งนะคะมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียแล้วก็มีการนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยในสมัยสุโขทัยตอนต้นกล้วยตานีนะคะมีลำต้นตรงใบยาวสีเขียวเข้มเหนียวไม่แตกง่ายด้วยนะคะคนก็เลยนิยมนำเอาใบกล้วยตานีเนี่ยมาห่อของมาทำกระทงมาทำบายสีนะคะแต่ว่าผลของเขาเนี่ยผลกล้วยก็จะมีเมล็ดมากไม่สามารถนำมารับประทานได้นะคะเขาก็เลยนิยมนำผลอ่อนๆที่มันยังไม่โตเต็มที่เนี่ยมาดองเพื่อกินกับน้ำพริกทำส้มตำนะคะแล้วก็เอาปลีกล้วยของเขาเนี่ยมายำค่ะนอกจากนี้นะคะในสมัยก่อนยังมีการใช้ใบกล้วยตานี3 ใบรองก้นโลงศพไว้นะคะแล้วก็มีการนำกาบกล้วยตานีนะคะซึ่งมีสีขาวสะอาดเนี่ยเอามาแทงหยวกก็คือมาเอาคล้ายๆกับเป็นหยวกกล้วยเนี่ยนะคะแกะสลักเป็นลวดลายต่างๆนะคะเพื่อเอาไปประดับที่เชิงตะกอนเวลาเผาศพและที่สำคัญนะคะก็มีข้อห้ามไว้ด้วยว่าการที่จะเอาใบตองของกล้วยตานีไปใช้เนี่ยนะคะไม่ให้ตัดเอาไปทั้งก้านต้องเจียนเอาแต่ใบตองไปเท่านั้นก็คือเวลาจะไปตัดเนี่ยต้องเจียนในที่นี้คือกรีดไปตัดไปเฉพาะในส่วนของใบตองเท่านั้นแต่ไอตัวก้านเนี่ยไม่ต้องตัดออกมาจากต้นนะคะถ้าจะตัดก้านด้วยจริงๆก็ต้องหักก้านซะก่อนแล้วก็ค่อยตัดออกมานะคะเพราะเขาถือว่าถ้าตัดแล้วนำเข้าบ้านทั้งก้านเนี่ยก็จะเป็นลางร้ายว่าอาจจะมีใครในบ้านเนี่ยตายในไม่ช้านะคะก็เป็นความเชื่อทำให้เรื่องของกล้วยตานีเนี่ยมีความขลังมากขึ้นไปอีกนะคะจากหลายๆเรื่องที่เราเคยได้ยินกันมานะคะที่ผ่านมาหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าห้ามปลูกกล้วยตานีไว้ในบริเวณบ้านนะคะเพราะว่าที่ต้นกล้วยตานีเนี่ยมีนางตานีสิงอยู่เป็นผู้หญิงสวยผมยาวนุ่งผ้าสีเขียวห่มสบายสีตองอ่อน
นะคะ ก็เหมือนตามหนังตามละครที่เราได้เห็นอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่เขาไม่ให้ปลูกในบริเวณบ้านเนี่ยก็เพราะว่าต้นกล้วยตานีเนี่ยเป็นต้นกล้วยที่มีลำต้นใหญ่โตเร็วอาจจะทำให้เปลืองพื้นที่นะคะเพราะว่าประโยชน์ใช้สอยของกล้วยตานีเนี่ยมีน้อยก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้ในส่วนของใบตองใบกล้วยจากกล้วยตานีมากกว่าส่วนอื่นนั้นไม่ได้ใช้มากมายอะไรนะคะก็เลยเป็นการกล่าวไว้ว่าไม่ควรที่จะปลูกในบริเวณบ้านนะคะส่วนความเชื่อเรื่องผีนางตานีนั้นนะคะมีการเล่ากันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเราก็ไม่เคยเห็นจริงๆนะคะแต่ว่าอันนี้ถ้ามองในเชิงวิชาการน่ะเขาบอกว่าไม่มีจริงเนาะแต่เป็นเพียงแค่คำที่บอกเล่าต่อๆกันมาเท่านั้นต่อไปเรามาดูในส่วนของอ่านเพิ่มเติมความหมายกันบ้างนะคะดูซิว่าในบทที่4กัทลีตานีนะคะจะมีคำศัพท์ใหม่ๆอะไรมาให้เราได้เรียนรู้บ้างไปดูที่คำแรกกันเลยค่ะกัทลีหมายถึงกล้วยกล้วยตานีหมายถึงชื่อกล้วยชนิดหนึ่งใบเหนียวกว่ากล้วยชนิดอื่นมีเมล็ดทั่วทั้งผลกาบหมายถึงเปลือกหุ้มชั้นนอกของผลช่อดอกหรือลำต้นของต้นไม้บางชนิดลอกออกได้เช่นกาบกล้วยกาบมะพร้าวเจ้ากรรมนายเวรหมายถึงผู้เคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาแต่ชาติก่อนจงกระเบนหมายถึงม้วนชายผ้านุ่งแล้วสอดไปไว้ใต้หว่างขาดึงไปเหน็บขอบผ้าด้านหลังระดับบั้นเอวเรียกวิธีนุ่งผ้าเช่นนี้ว่านุ่งผ้าจงกระเบนเชิงตะกอนหมายถึงฐานที่ทำขึ้นสำหรับเผาศพแทงหยวกหมายถึงสลักกาบกล้วยให้เป็นลวดลายประดับเชิงตะกอนในการเผาศพน้ำมนต์หมายถึงน้ำที่เสกเพื่ออาบกินหรือประพรมถือกันว่าเป็นมงคลบิณฑบาตหมายถึงกิริยาที่ภิกษุสามเณรรับของจากผู้ที่นำมาใส่บาตรสะพายเฉียงหมายถึงห่มผ้าสบายเฉียงบ่าสำทับหมายถึงย้ำกำชับหมอผีหมายถึงผู้ที่เชื่อกันว่ามีอำนาจเลี้ยงควบคุมใช้งานและปราบผีได้และคำสุดท้ายนะคะคำว่าริงหมายถึงเสียงร้องของเรไรคุณครูขอแนะนำคำว่าบิณฑบาตนิดนึงนะคะคำว่าบิณฑบาตกับคำว่าตักบาตรเวลาเขียนต่างกันตรงที่รอเรือด้านหลังให้จำไว้ว่าบิณฑบาตไม่ร้อนแต่พอตักบาตรเนี่ยตักข้าวใส่ลงไปแล้วบาตรมันก็จะร้อนก็จะมีรอเรือโผล่ขึ้นมาด้านหลังด้วยเพราะฉะนั้นจำนะคะบิณฑบาตคำว่าบาตรไม่มีรอเรือแต่ตักบาตรนั้นตักแล้วบาตรร้อนคำว่าบาตรมีรอเรืออยู่ด้านหลังด้วยนะลูกสำหรับบทอ่านเสริมแล้วก็อ่านเพิ่มเติมความหมายของบทที่4ในหนังสือภาษาพาทีก็เราได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนเลยนะคะหลังจากที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ยกลับไปทบทวนอีกสักรอบหนึ่งเพื่อประโยชน์ของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมจำคำความหมายของคำด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ